ทำความเข้าใจตัวละครใหม่ๆไว้ให้ดีนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดกับเกี่ยวกับตัวละครใหม่ๆเนี่ยที่ค่อนข้างผิดไปค่อนข้างเยอะวันนี้ก็เลยจะมาพูดในเรื่องของตัวละครเจนใหม่ๆมันจะเก่งกว่ากันหรือมันจะแก้ทางอะไรกันยังไงเนี่ยให้คุณผู้ชมดูดีๆเวลาผมมีข้อมูลมาผมได้ทำไปค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่หลายๆคนยังเข้าใจผิด ดังนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขความเข้าใจผิดกันนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้นะครับก็จะมาแชร์ในส่วนของในตัวละครใหม่ๆเนี่ยเรานะครับจะเลือกปั้นยังไงคือแบบตัวละครใหม่ๆเนี่ย เวลามันเข้ามาแล้วมันมาแก้ทางกันหรือเปล่าหลายๆคนอ่ะเข้าใจผิดกันมากๆเพราะว่าในสกิลที่ผมแปลแล้วก็ทำลงไปให้อ่ะผมพยายามย้อนกลับไปดูนะว่าผมเนี่ยทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทำไมคุณผู้ชมถึงมีคำถามโน้นคำถามนี้เข้ามาแต่ว่ามันเป็นคำถามที่โคตรจะสำคัญกับคุณผู้ชมมากๆเลยก็เลยแบบไหนๆมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แบบว่าควรจะตอบถ้าเรารู้เนาะซึ่งในส่วนของอย่างแรกเลยก็คือ ตัวละครที่มันเป็นตัวเจนใหม่ๆเนี่ยเวลาเข้ามามันเก่งไหมพี่คือแบบมันจะเก่งกว่ากันมากเลยเหรอจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งกว่ากันมากนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบประมาณแก้ทางกันได้นะครับกับตัวที่มันเก่งโคตรๆอยู่แล้วแล้วเวลามีตัวใหม่ๆเข้ามามันก็จะเข้ามาแก้ทางกันแต่ในการแก้ทางเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้กัน100%อย่างที่ผมบอกไปว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของตัวซีซ่านะครับในการเข้ามาซึ่งจะเป็นตัวแท้งเลยทีเนี้ย ไอซีซ่ามันออกมาแก้ทางกับตัวอะไรล่ะพี่คือแบบแก้อีฟิตใช่ไหมเวลามันกลางโล่เนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันในส่วนของดาเมจของอีฟิตได้แต่ทีเนี้ยในการป้องกันอ่ะมันป้องกันได้จริงๆนะครับผมมาทำข้อมูลไปแล้วว่าเวลามันกลางโล่เนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนคำเรียกใหม่นะครับไม่เรียกว่าโล่แต่ผมขอเรียกตรงนี้ว่าบาเรียสำหรับสกิลนี้มันสามารถที่จะแก้ทางอีฟิตได้ซึ่งอีฟิตจะเป็นตัวดาเมจในสายนักยิงเนี่ย ที่เก่งที่สุดและสามารถใช้ได้ยาวที่สุดแล้วทีเนี้ยมันเอาตัวนี้มามันสามารถแก้ทางได้ไหมก็แน่นอนว่ามันสามารถเอามาแก้ได้ทีเนี้ยเวลาเล่น PVP นะครับเราไปเจอกับตัว e f r i t แล้วเรามีตัวแทงที่เป็นตัวซีซ่าเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปทำการแก้ทางในส่วนของตัว e f r i t ได้ทีนี้ถ้ามันมีการแข่งใน2ทีมอย่างเงี้ยในทีมที่2เราก็ควรจะหานักยิงไว้1ตัวอย่างเช่นตัวที่เก่งที่90%จะรอกันก็จะเป็นตัวจริงใช่ไหม จริงทีเนี้ยเวลามานะครับทีมหนึ่งเราเอาไปต้านกับตัวอีฟิตโดนเจ้าตัวซีซ่าต้านไปแล้วก็เท่ากับว่าจบไปละทีมนั้นเนี่ยมันแพ้ตัวซีซ่าไปแล้วทีมที่สองเราถ้าเรามีตัวจริงเนี่ยเราเอาไปเล่นมันก็มีโอกาสชนะอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ณที่นี้นะครับก็ยังมีหลายๆคนเนี่ยที่เข้าใจผิดอยู่ว่าตัวจริงเนี่ยเวลามันเข้ามาแล้วมันมาแก้ทางเจ้าตัวซีซ่าใช่ไหมพี่เพราะว่า ในส่วนของตัวจริงเนี่ยเวลาเราอัพดาวไปนะครับมันจะมีสกิลอยู่อันนึงตอนอัพดาวเลเวล4เนี่ยมันจะมีการปล่อยในส่วนของสกิลอัลติเมทปุ๊บแล้วกลางในส่วนของอาณาเขตทีเนี้ยตัวของซีซ่ามันก็จะไม่สามารถแจกโล่ได้ใช่ไหมพี่จริงๆตัวซีซ่าเนี่ยมันไม่ได้แจกโล่มันทำการสร้างบาเรียเกมนี้เขาแยกมานะครับว่าระหว่างโล่กับบาเรียนั้นแตกต่างกัน ดังนั้นหมายความว่าอันติตัวจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันการเสกโล่ของตัวซีซ่าได้นะครับให้เข้าใจใหม่นะแล้วในส่วนของตัวจริงอ่ะเวลามันมาอย่างเงี้ยมันก็แพ้ทางตัวซีซ่าเหมือนเดิมมาดีพี่คือมันไม่ได้แพ้ทาง100%เพราะว่าเกมเขามีการปรับสมดุลให้เหมือนกันตรงที่ในส่วนของเจ้าตัวสกิลติดตัวของตัวซีซ่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นบาเรียแต่ว่ามันเป็นโล่นะครับในแทร็กโล่ตรงเนี้ย คือมันเป็นโล่ดังนั้นหมายความว่าสกิลอันตินะครับของจริงเนี่ยในช่วงที่ตัวซีซ่าเนี่ยมันอยู่ในอาณาเขตของจริงอ่ะมันจะไม่สามารถเก็บสแต็กโล่ตัวนี้ได้เข้าใจไหมเนี่ยนะครับมันคือการแก้ทางไม่งั้นนะบอกเลยว่าถ้าเจ้าตัวเนี้ยถ้ามันเป็นบาเรียหมดทุกอย่างเนี่ยมันก็คงจะชนะในตัวจริงแบบง่ายๆเลยนั่นเองคุณผู้ชม เขาก็เลยทำการปรับนะครับว่าให้สกิลอันตินั้นมันเป็นบาเรียแต่ให้สกิลการเก็บสแต็กในการเพิ่มพวกป้องกันเวทป้องกันกายเนี่ยเป็นโล่นะครับจริงๆตรงนี้มันไม่ต้องทำมาเป็นโล่ก็ได้นะมันทำมาเป็นบัฟเหมือนการเก็บในส่วนของคำพูดสุดท้ายอะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ที่มันเป็นบัฟเลยไม่ต้องสร้างมาเป็นโล่แต่ทีเนี้ยเขาคงกลัวว่าถ้าเขาทำเป็นบัฟแบบนั้นมาตัวจริงมันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าตัวซีซ่าได้เลยก็เลยจะต้องทำเป็นโล่มาให้เก็บเป็นสแต็กเป็นโล่เนี่ยเพื่อที่จะให้มันแก้ทางกับอันติของตัวจริงได้นั่นเองจริงกลางอันติปุ๊บเจ้าตัวซีซ่าเก็บโล่หรือเก็บสแต็กตรงนี้เนี่ยไม่ได้เลยในช่วงระยะเวลานั้นนั่นเองนะครับนี่แหละคือมันก็จะมีแก้ทางกันบ้างนี่แหละนะครับความสำคัญที่ผมจะบอกเลยว่าก็คือสายนักยิงเนี่ยให้พยายามทำไว้2ตัวที่1นะครับเอ็นเกมเลยก็คือตัว e f r e e ใช่ปะและตัวที่2นะครับแบบว่าเก่งๆ90%รอกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวจริงนะครับและส่วนตัวผมเองเนี่ยถามว่าตัวจริงเนี่ยสำคัญกับผมหรือไม่นะครับคือ90%อวยกันไงผมก็เลยจะต้องอวยแบบตามๆไปด้วยแต่ทีเนี้ยในใจผมอะไม่ได้แบบอวยน้องเลยนะครับผมข้ามคือถ้าเอาง่ายๆเลยอะตัวมันเก่งจริงนะครับมันโคตรเก่งเลยแต่ทีเนี้ยในสายที่ผมเล่นนะมันยิงคงตรงสายอยู่แล้วก็คือตัวที่เก่งอย่างตัวของเมดูซ่านะครับมันสามารถที่จะแทนตัวจริงได้แล้วภาษีไม่ได้ต่างกันเลยพูดตรงๆว่าไม่ได้ต่างกันมากมายเมดูซ่าสามารถที่จะอัปเกรดได้และดาเมจมันนั้นแรงแบบโคตรๆเหมือนกันถ้าเราทำให้มันดีๆเนี่ยมันสามารถยิงแบบรวดเร็วเก็บสแต็กระเบิดได้แล้วในการยิงของมันสามารถที่จะยิงกระจายได้มันก็เลยแบบเป็นตัวที่ผมมองแล้วว่าคือแบบถ้าใครมีเมดูซ่าแล้วจะข้ามตัวลินนี่ก็คือแบบได้เหมือนกันหรือถ้าใครไม่มีตัวเมดูซ่าหรือไม่ได้ปั้นเมดูซ่าจะไปปั้นตัวจริงเลยก็ได้เพราะจริงมันก็เก่งเหมือนกันนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่โดยส่วนตรงผมคิดว่าเมดูซ่าในทีม21ตัวละแล้วทีนี้ผมขาดอะไรผมขาดตัวที่มันเป็นตัวสายล้วงๆนะครับก็อย่างเช่นตัวของลินที่จะมาในอนาคตมันก็จะได้คอมโบเลยแต่ถ้าจะเล่นตัวเมดูซ่ากับตัวของจริงเนี่ยลงคอมโบคู่กันได้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับจะไม่เล่นตัวนักฆ่าก็ได้ก็สามารถเล่นได้นักยิง2ตัวในทีมเดียวก็สามารถเล่นได้เพราะว่าในตัวทั้งจริงทั้งตัวของเมดูซ่าเนี่ยมันก็คอมโบกันอยู่แล้วแต่ในที่นี้เนี่ยก็คือแบบขึ้นอยู่กับแต่คุณผู้ชมด้วยว่าอยากจะเล่นแบบถมๆนักยิงไหมแต่ผมคิดการไกลด้วยว่าเอาจริงๆนะว่าเมดูซ่ามันก็เป็นตัวทำง่ายอยู่แล้วไม่ต้องใช้งบประมาณในการปั้นเยอะทีนี้เราเนี่ยจะยอมเสียแบบว่าค่าความคุ้มให้กับตัวของจริงนะครับที่มันมีความคุ้มแบบมากๆอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องลงทุนเพชรที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันทั้งที่เราปั้นตัวของเมดูซ่าไปแล้วนั่นเองนะครับโดยส่วนตัวของผมนะคุณผู้ชมปั้นได้นะครับมันเก่งเหมือนกันนี่แหละคือถ้าในตู้หน้านะครับต่อจากปอมเปมันเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดหนักเหมือนกันนะว่าผมเนี่ยจะปั้นดีไหมเพราะว่าผมอยากได้ลินที่เป็นสายนักฆ่าแต่ทีนี้ไอตัวนี้ได้มามันก็ไม่ได้เสียหายนะถ้าจะเอามาเล่นคู่กันแต่ผมก็ต้องคิดให้หนักๆเพราะว่าถ้าผมจะลงทุนปั้นอะไรแล้วอ่ะผมจะต้องปั้นดาวตันเลยนะครับจะต้องปั้นให้ดาวสูงที่สุดและต้องให้ได้ใช้ไกลที่สุดนั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็อีกความคิดหนึ่งนะครับในคำถามนี้ก็ยังคงมีว่าเราปั้นแบบว่านักยิงตัวเดียวเลยดีไหมพี่คือแบบผมไม่กะปั้นแล้วในส่วนของตัว e f r i t นะครับผมไปปั้นแค่ตัวของรินอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบเมดูซ่าเอาจริงๆก็ได้นะสมมุติว่าตัวเมดูซ่าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นเป็นทีมกระดูกใช่ปะแล้วตัวรินเนี่ยคุณผู้ชมเล่นเป็นทีมเขียวเป็นหลักนะครับต้องพูดแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นเป็นทีมฟ้าแล้วคุณผู้ชมไปใช้จริงอ่ะไม่เหมาะสมนะครับเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เลยอันนี้เตือนไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะไปเล่นกันบ้าบอแน่นอนนะครับบอกเลยว่าเหนื่อยแล้วก็ลำบากหนักกว่าเดิมแน่คือถ้าเอาจริงแบบตัวเก่งที่สุดแต่ไปเล่นทีมฟ้าแบบเนี้ยไม่ได้เลยนะครับข้อจำกัดต้องเล่นทีมเขียวกับทีมกระดูกเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะไปแจมทีมอื่นได้เลยดังนั้นคิดถึงตัวมันให้หนักๆนะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นแบบบ้านหลักๆเลยเนี่ย ผมให้คิดง่ายๆว่ามันขาดไม่ได้นะสำหรับตัว e f r i t เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนหรือว่าเป็นยันอะไรยันเอ็นเกมมันต้องเป็น e f r i t หมดนะครับ e f r i t จะเป็นหนึ่งทีมหลักๆโดดๆเลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยอย่างผมเองก็มองการไกล e f r i t จบแล้วทีมหลัก1ทีมแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวเมดูซ่าซึ่งตัวจริงก็อยากจะข้ามไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าลินมันเข้าก็จะกดลินเลย แต่ถ้าตัวจริงมันเข้าเราก็ร้อนใบกาชาก็อาจจะกดก็ได้ ดังนั้นก็รอดูแล้วกันเนาะ
สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดกันแค่นี้แหละและแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีแก้ทางกันหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดก็เลยอยากจะใช้ในคลิปนี้เป็นคำเตือนนั่นเองนะครับว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่คุณผู้ชมคิดอะไรแบบนี้นั่นเอง การแก้ทางก็มีบ้างนะครับที่มีการผลิตออกมาแก้ทางกันอะไรประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ